การอ่านแบบ skimming คือเมื่อผู้เรียนที่มีความยืดหยุ่นอ่านหนังสือในอัตราความเร็วอย่างน้อย800คำต่อนาทีแต่มีระดับความเข้าใจต่อเนื้อเรื่องที่อ่านเพียง 50-60% เมื่อเปรียบเทียบกับการอ่านโดยทั่วไปในการอ่านแบบ skimming ผู้อ่านอาจคาบข้อความเป็นย่อหน้าโดยตั้งใจและผู้อ่านมักมองหาใจความสำคัญหรือข้อมูลที่จำเป็นในแต่ละย่อหน้าอย่างรวดเร็วบางย่อหน้าที่ดูมีแต่น้ำมีเนื้อหาที่ซ้ำๆก็จะกระโดดข้ามไปเลยค่ะการอ่านแบบ skimming ถือว่าเป็นกลยุทธ์การอ่านที่จำเป็นมากสำหรับบัณฑิตโดยเฉพาะเมื่อมีเนื้อหาปริมาณมากแต่มีเวลาอยู่น้อยเราจะเริ่มต้นการสกิมอย่างไรดีคะทำอย่างไรให้ผู้อ่านอ่านได้เร็วและจะทราบได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่ควรข้ามและเมื่อไหร่ควรต้องอ่านอันดับแรกคือผู้อ่านควรสังเกตตัวพิมพ์เข้มตัวพิมพ์เอียงรูปภาพต่างๆที่ปรากฏเด่นในเนื้อหาที่กำลังจะอ่านเช่นชื่อเรื่องหัวข้อหลักและหัวข้อย่อยเป็นต้นค่ะเริ่มอ่านย่อหน้านำเรื่องอย่างรวดเร็วประมาณ2ย่อหน้าแรกอ่านทั้งย่อหน้านะคะเพื่อให้เข้าใจภาพรวมของเรื่องที่จะอ่านซะก่อนเพราะโดยทั่วไปผู้เขียนมักจะเกริ่นนำเนื้อหาของงานเขียนของตนในย่อหน้าแรกๆเนี่ยแหละค่ะหลังจากนั้นอ่านประโยคแรกและประโยคสุดท้ายของแต่ละย่อหน้าปิดท้ายการอ่านทั้งย่อหน้าด้วยย่อหน้าสุดท้ายซึ่งมักจะเป็นย่อหน้าสรุปของผู้เขียนค่ะในระหว่างที่สกิมคอยจับตาดูชื่อเฉพาะตัวเลขวันที่และคำศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยไว้ด้วยนะคะในขณะที่อ่านย่อหน้าแรกๆประโยคแรกและประโยคสุดท้ายของแต่ละย่อหน้าถัดมาให้มีสมาธิมากๆในการมองหาและจับใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าด้วยค่ะและขั้นตอนสุดท้ายคือให้อ่านบทสรุปหรืออ่านประมาณ2ย่อหน้าสุดท้ายโดยละเอียดแต่รวดเร็วนะคะเพราะจะช่วยให้ผู้อ่านทำความเข้าใจกับเนื้อหาทั้งหมดที่ได้อ่านมาได้ดีมากขึ้นค่ะการอ่านแบบ skimming เป็นกลยุทธ์ที่มีความจำเป็นและช่วยผู้อ่านในระดับบัณฑิตศึกษาได้มากๆนะคะเพราะการอ่านแบบ skimming เป็นการอ่านแบบเร็วที่สุดการฝึก skimming ยังช่วยพัฒนาอัตราในการอ่านโดยปกติของคนเราให้เร็วยิ่งขึ้นด้วยดังนั้นผู้อ่านจะสามารถอ่านเนื้อหาและตำราในการเรียนในจำนวนที่มากขึ้นแต่ใช้เวลาที่น้อยลงและได้ปริมาณข้อมูลการอ้างอิงที่กว้างขวางมากขึ้นด้วยเพราะการอ่านที่เร็วขึ้นผู้อ่านจึงมีเวลามากขึ้นในการศึกษาค้นคว้าอย่างอื่นจึงจะทำให้มีโอกาสพบข้อมูลเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองได้มากขึ้นด้วยค่ะในตัวอย่างการสกิมหรือ skimmingเราจะเห็นย่อหน้าที่เราควรอ่านและย่อหน้าที่เราสามารถข้ามได้พอเป็นสังเขปค่ะลองศึกษาดูนะคะคราวนี้พร้อมที่จะฝึก skimming กันหรือยังคะ